สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยสบายๆของเราในวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่เอ่ออาจจะใกล้ตัวพวกเราหลายๆคนโดยเฉพาะเมื่อชีวิตเราเดินทางมาถึงช่วงวัยที่อาจจะเรียกว่าวัยปลายกันแล้วเนาะวัยที่บางทีคำถามเกี่ยวกับความสุขที่แท้จริงความสงบมันดังขึ้นมาในใจว่าเอ๊ะตกลงแล้วความสุขแบบไหนกันแน่ที่เรามองหาอยู่วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันค่ะถึง2แนวคิดสำคัญเลยที่เราได้เจอมาจากแหล่งข้อมูลดีๆหลายที่เลยทั้งคลิปธรรมบรรยายคำสอนต่างๆนั่นก็คือเรื่องของการปล่อยวางกับการฝึกใจหรือที่เราอาจจะเรียกว่าการภาวนาก็ได้แต่เป็นในรูปแบบที่มันง่ายๆสบายๆอะค่ะทำได้จริงในชีวิตประจำวันเลยเป้าหมายก็คืออยากจะลองมาดูกันว่าจากคำแนะนำดีๆเหล่านี้เนี่ยเราจะค้นพบความสงบสุขจากข้างในที่แบบไม่ต้องไปพึ่งอะไรข้างนอกมากมายได้ยังไงบ้างมันมีคำถามตั้งต้นที่น่าสนใจนะคะคือเรื่องหนักๆในใจเราเนี่ยเรื่องเก่าๆที่มันผ่านไปแล้วเราจะวางมันลงได้ยังไงจริงๆแล้วการฝึกใจที่ว่าเนี่ยมันจำเป็นต้องเป็นเรื่องยากเรื่องซับซ้อนต้องไปนั่งหลับตานานๆหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วมันมีเคล็ดลับง่ายๆที่ทำได้เลยในแต่ละวันไหมคะชวนมาลองหาคำตอบไปด้วยกันนะคะวันนี้ครับเป็นช่วงวัยที่น่าสนใจมากครับคุณผู้ฟังบางทีพอภาระหน้าที่มันลดลงหรือว่าประสบการณ์ชีวิตที่สั่งสมมาเยอะๆเนี่ยมันทำให้วัยนี้เหมือนเป็นโอกาสพิเศษนะครับที่จะมองเห็นความจริงบางอย่างของชีวิตได้ชัดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยซึ่งเรื่องการฝึกฝนจิตใจนี่ก็เหมือนกันครับหลายคนอาจจะคิดว่ายากจังแต่จริงๆแล้วแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยชี้ไปในทางที่ว่ามันมีวิธีที่เรียบง่ายมากๆแล้วก็กลมกลืนไปกับชีวิตประจำวันได้เลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะคะ มีแหล่งข้อมูลหนึ่งใช้คำว่าสัจธรรมยามชรา คือพูดถึงความจริงข้อสำคัญข้อหนึ่งเลย บอกว่าชีวิตนี้มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเลย ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คนที่เรารัก สุขภาพเราเอง หรือแม้แต่อารมณ์ความรู้สึกต่างๆเนี่ย เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์วนไปวนมา พอฟังแบบนี้แล้ว มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า การที่เราพยายามจะกอดความสุขไว้แน่นๆ หรือพยายามผลักไซความทุกข์สุดแรงเลยเนี่ย มันเหมือนเรากำลังฝืนธรรมชาติหรือเปล่า แล้วมันทำให้ใจเราเหนื่อยไหมคะ เหมือนที่เขาเปรียบว่ายิ่งถือไว้มากเท่าไหร่ใจก็ยิ่งเหนื่อยนะคะใช่เลยครับ อันนี้นำไปสู่แนวคิดเรื่องความเป็นกลางที่น่าสนใจมากๆเลย คือไม่ใช่ว่าเราต้องเป็นคนเฉยเมยนะ ไม่ยินดียินร้ายอะไรเลย ไม่ใช่แบบนั้น แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันนะครับ ทั้งสุขทั้งทุกข์ที่มันผ่านเข้ามาเนี่ย ด้วยความเข้าใจไม่เอ็นเอียงสุดโต่งไปกับมัน ลองมองว่าอารมณ์พวกนั้นเป็นเหมือนแขกชั่วคราวครับ แวะมาทักทายเราเดี๋ยวเขาก็ต้องไปอยู่ดี การที่เราไม่พยายามจะยึดแขกที่ชอบไว้ หรือว่าไปขับไล่แขกที่ไม่ชอบอย่างเอาเป็นเอาตายเนี่ยบางทีความสงบมันอาจจะรออยู่ตรงนี้นี่เองนะครับตรงที่ใจเรายอมรับการมาและการไปของแขกเหล่านี้ได้อ๋อเข้าใจเลยค่ะ แล้วประเด็นเรื่องการปล่อยวางถูกผิดล่ะคะอันนี้น่าสนใจมาก เพราะในชีวิตเราเนี่ยโอ้โหตัดสินถูกผิดกันตลอดเวลาเลยนะคะ แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่าการที่เราไปยึดติดมากๆว่าฉันถูกเธอผิด หรือมุมมองฉันนี่แหละดีที่สุดเนี่ยมันอาจจะสร้างกำแพงขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะทำให้ใจเราแข็งกระด้างหรือเกิดความขัดแย้งได้ง่ายๆแล้วมันจะช่วยให้ใจเราอ่อนโยนลงหรือสงบลงได้ยังไงคะถ้าเราลองเปิดใจหรือเข้าใจว่าต่างคนก็ต่างมุมมองต่างเหตุปัจจัยกันไปครับประเด็นนี้มันเชื่อมโยงเลยตรงเลยกับการปล่อยวางอีกอย่างที่สำคัญมากๆไม่แพ้กันเลยนะครับคือการปล่อยวางความอยากแล้วก็ความไม่อยากครับแหล่งข้อมูลชี้เลยว่า2ตัวนี้แหละเป็นต้นต่อของความวุ่นวายในใจเราเลยมันเหมือนมีเสียงกระซิบเล็กๆตลอดเวลาอยากได้อันนั้นจังโอ้ยไม่อยากเจอแบบนี้เลยการฝึกรู้ทันความรู้สึกเหล่านี้ครับคือแค่สังเกตเห็นมันอ๋อตอนนี้ใจกำลังอยากนะอ๋อ ตอนนี้ใจกำลังไม่อยากนะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องกระโชนทำตามเสียงนั้นไปทุกครั้ง การรู้ทันเฉยๆ โดยไม่ไปตัดสิน ไม่ไปว่ามันเนี่ยแหละครับ ที่จะค่อยๆทำให้ใจเราเป็นอิสระมากขึ้น ไม่ถูกลากไปลากมาตามความอยากความไม่อยากตลอดทั้งวัน มีคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุที่พูดถึงคำว่าว่างกับเช่นนั้นเอง ซึ่งดิฉันว่ามันลึกซึ้งมากๆเลยนะคะท่านบอกว่าการที่เรามองเห็นว่าสิ่งต่างๆมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นแหละหรือเช่นนั้นเองเนี่ยมันจะช่วยลดอุณหภูมิของอารมณ์ที่พลุ่งพล่านในใจเราได้ไม่ว่าจะเป็นรักโลภโกรธหลงหรือกลัวตื่นเต้นกังวลช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่าการเห็นว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเองเนี่ยมันทำงานกับใจเรายังไงถึงลดความรู้สึกรุนแรงพวกนั้นลงได้
การเห็นว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเองเนี่ยมันทำงานกับใจเราที่2 เรื่องเรื่องแรกก็คือความตั้งใจเพื่อได้เนี่ยจะถูกลดลงเนื่องจากความเข้าใจว่าสิ่งทั้งหมดนั้นไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวสาเหตุของการดึงดูดหรือว่าไม่ได้อยากทดจะถูกกำหนดขึ้นด้วยเหตุปัจจัยที่ไม่ใช่เฉพาะอย่างเดียวเรื่องที่2คือจะช่วยเข้าใจในเรื่องของสันดานที่สมควรต่อการเป็นเช่นนั้นเองเพราะการเข้าใจในเรื่องของเอกภพกลางๆนั้นช่วยให้เราได้มีสติต่อทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาอย่างไม่มีอาการที่เป็นทุกข์หรือมีอาการที่ดีกว่าความว่างอันหนึ่งนี้เป็นคอนเซปต์สำคัญที่ผมไม่เข้าใจอะค่ะเพราะว่าการที่เรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเองมันก็เหมือนกับการยอมรับชีวิตที่มันไม่ได้สมบูรณ์แบบใช่ไหมคะ ใช่ครับมีสูตรอื่นที่ส่งต่อคอนเซปต์นี้มาตั้งแต่โบราณเช่นการสำรวจประวัติศาสตร์ของพื้นที่ทุ่งแคบของกำลังของพืชการปลดปล่อยให้สิ่งชีวิตนั้นเติบโตได้อย่างอิสระและการปล่อยต่อภูเขาให้ได้รับธาตุนูรุงมาจากชั้นหว่านที่กระสืนเข้ามาทิ้งสวนหรือปล่อยต่อทะเลให้ถูกค้นพบหรือส่งเสียงมาจากก้นแม่น้ำทุกสิ่งนั้นไม่ใช่แค่รู้แบบแต่มันเป็นการทำงานอย่างร่วมกันของทุกอย่างที่เข้ามาครับการเห็นเช่นมันเตงเนี่ยมันคือการเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงโดยที่เราไม่เอาความคิดปรุงแต่งความชอบไม่ชอบหรือการตีค่าส่วนตัวของเราเนี่ยเข้าไปสวมทับมันนะครับพอเราฝึกมองแบบนี้บ่อยๆเราจะเริ่มเห็นว่าอ๋อที่สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยของมันนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือไม่ใช่เรื่องที่จะต้องถูกใจเราเสมอไปพอใจเราเห็นแบบนี้มันก็จะไม่แกว่งไปตามอารมณ์ได้ง่ายเหมือนเดิมคือไม่หลงระเริงดีใจจนเกินไปเมื่อได้สิ่งที่ชอบและก็ไม่ฟูมฟายเสียใจหนักๆเมื่อเจอสิ่งที่ไม่ชอบไม่ตื่นเต้นจนเสียศูนย์และก็ไม่กังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงจนเกินเหตุสรุปง่ายๆก็คือว่าการปล่อยวางทั้งหมดที่เราคุยกันมาทั้งสุขทุกข์ถูกผิดอยากไม่อยากเนี่ยมันคือการกลับมาสู่ฐานของการเห็นตามความเป็นจริงหรือเช่นนั้นเองซึ่งนี่แหละครับคือพื้นฐานที่สำคัญจริงๆที่จะนำเราไปสู่ความสงบเย็นข้างในใจฟังดูเป็นหลักการที่ดีมากๆเลยค่ะแต่ทีนี้คำถามสำคัญเลยคือแล้วเราจะฝึกยังไงล่ะคะให้ใจเราค่อยๆเห็นแบบนั้นได้ให้มันปล่อยวางได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นในชีวิตประจำวันจริงๆเห็นในคลิปธรรมะกับธรรมชาติมีคำแนะนำที่น่าสนใจมากเลยค่ะเขาบอกให้เริ่มง่ายๆจากการรู้กายรู้ใจหมายถึงแค่รู้ทันว่าร่างกายเรากำลังทำอะไรอยู่กำลังนั่งยืนเดินนอนหรือกำลังรู้สึกอะไรแล้วก็รู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆหรือความคิดที่กำลังโกรธกำลังโลภกำลังฟุ้งซ่านหรือกำลังสงบโดยที่ไม่ต้องไปพยายามทำอะไรกับมันเลยนะคะแค่รู้เฉยแต่การรู้แบบนี้นะครับสำคัญมากเลย คือมันไม่ใช่การไปกดข่มหรือพยายามบังคับให้ความรู้สึกหรือความคิดที่เราไม่ชอบเนี่ยมันหายไป แต่มันคือการเปิดใจยอมรับมันครับ แล้วก็เห็นมันตามที่มันเป็นจริงๆด้วยใจที่เป็นกลาง พอเราฝึกเห็นบ่อยๆว่าอ๋อความโกรธมันเกิดขึ้นนะ มันตั้งอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปนะอ๋อความคิดฟุ้งซ่านนี่มันก็มาแล้วก็ไปเหมือนกันนะ จิตมันจะเกิดการเรียนรู้ขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเลยครับว่าอ๋อสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงมันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราที่เราจะต้องไปยึดมั่นถือมั่นอะไรขนาดนั้นจิตมันจะค่อยๆคลายความยึดติดออกไปเองครับอย่างเป็นธรรมชาติเลย ๆแต่ดิฉันเชื่อว่าพอลงมือทำจริงๆเนี่ยมันก็คงมีอุปสรรคหรือมีความท้าทายบ้างใช่ไหมคะอย่างในคลิปก็พูดถึงเหมือนกันเช่นบางทีก็ง่วงหรือความคิดมันฟุ้งไปเรื่อยเลยไม่ยอมหยุดสักทีหรือบางทีนั่งแล้วก็ปวดเมื่อยหรือเผลอไปเพ่งจ้องมากไปจนเครียดกว่าเดิมอีกในแหล่งข้อมูลมีคำแนะนำง่ายๆสำหรับเรื่องพวกนี้ไหมคะ มีครับแล้วก็เป็นคำแนะนำที่เน้นความสบายๆไม่เคร่งเครียดเลยนะครับเช่นถ้าง่วงก็แค่รู้ว่าอ๋อตอนนี้กำลังง่วงนะแล้วก็ลองกลับมารู้สึกตัวที่ร่างกายหรือลมหายใจเบาๆถ้าฟุ้งซ่านก็รู้ว่ากำลังฟุ้งแล้วก็ค่อยๆดึงความรู้สึกกลับมาที่ปัจจุบันไม่ต้องไปหงุดหงิดว่าทำไมมันฟุ้งถ้าปวดเมื่อยก็แค่รับรู้ความปวดโดยไม่ต้องไปต่อต้านหรือรำคาญมันนะครับ บางทีอาจจะใช้คำบริกรรมเบาๆอย่างพุทโธเป็นเครื่องช่วยให้ใจมีที่เกาะก็ได้ แต่หัวใจสำคัญที่ย้ำมากๆเลยก็คือ อย่าบังคับจิตครับ เพราะยิ่งพยายามบังคับให้สงบ มันจะยิ่งต่อต้านยิ่งเครียด ให้เพียงแค่รู้สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยใจที่ผ่อนคลายสบายๆ
โอ้เข้าใจเลยค่ะคือเป้าหมายจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่การพยายามไปสร้างความสงบหรือไปหาประสบการณ์พิเศษอะไรแต่คือการฝึกรู้ทันสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตามความเป็นจริงในขณะนั้นๆใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกทางกายหรืออารมณ์ความคิดในใจที่มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเห็นความไม่เที่ยงของมันแบบนี้ใช่ไหมคะถูกต้องที่สุดครับนั่นคือหัวใจเลยการภาวนาก็คือการพัฒนามุมมองให้เราเห็นความจริงไม่ใช่การทำเพื่อให้ได้อะไรมาครอบครองเพราะเราเห็นความจริงบ่อยๆความสงบมันจะค่อยๆเกิดขึ้นมาเองครับจากความเข้าใจนั่นแหละ มีอีกแนวทางหนึ่งจากท่านพุทธทาสที่ดิฉันว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนเลยนะคะแล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันมากๆคือท่านเน้นการฝึกสติในกิจวัตรประจำวันของเรานี่แหละค่ะไม่ต้องไปหาเวลาพิเศษอะไรเลยตอนล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำกินข้าวล้างจานกวาดบ้านหรือทำอะไรก็ตามท่านบอกว่าให้ทำสิ่งเหล่านั้นด้วย3อย่างคือ 1. มีความรู้สึกตัวหรือสติรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ 2. มีใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำคือสมาธิ และ 3. เห็นความถูกต้องพอเหมาะพอดีในการกระทำนั้นๆแล้วก็เกิดความพอใจขึ้นมาหรือปัญญาฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะคะการทำกิจวัตรประจำวันเนี่ยมันจะนำไปสู่ความสุขสงบที่ลึกซึ้งได้อย่างไรคะแหล่งข้อมูลได้ขยายความตรงนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ ขยายความไว้น่าสนใจมากครับว่าการที่เราสามารถทำหน้าที่หรือกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับด้วยใจที่ถูกต้องทั้ง3ประการนั้นคือมีทั้งสติสมาธิและปัญญาจนเกิดความรู้สึกพอใจขึ้นมาว่าเราได้ทำสิ่งนี้อย่างดีที่สุดแล้วนะในขณะนี้นี่แหละครับคือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงเลยแล้วก็เป็นการสร้างความสุขที่แท้จริงขึ้นมาในปัจจุบันขณะนั้นๆเลยครับ ความสุขแบบนี้มันไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนไม่ต้องใช้เงินซื้อมันเกิดจากคุณภาพของใจเราเองขณะที่กำลังทำงานหรือใช้ชีวิตอยู่นั่นแหละนี่คือความสงบเย็นที่เราสามารถสร้างแล้วก็สัมผัสได้ง่ายๆทุกวันทุกขณะจริงๆครับทีนี้ถ้าเราลองนำหลักการเหล่านี้กลับมาเชื่อมโยงกับบริบทของผู้สูงวัยโดยตรงเลยนะคะวัยนี้เป็นวัยที่หลายท่านอาจจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่ชัดเจนขึ้นเช่นความเจ็บป่วยหรือกำลังวังชาที่ลดน้อยถอยลงไปการฝึกรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงที่เราคุยกันมาเนี่ยมันจะเข้ามาช่วยให้ยอมรับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้โดยที่ใจไม่พลอยทุกข์ทรมานไปกับร่างกายที่เสื่อมถอยได้อย่างไรบ้างคะเห็นในคลิปธรรมะกับธรรมชาติมีการให้คำแนะนำกับโยมแม่ท่านหนึ่งในเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับการรู้กายตายเป็นความเป็นจริงในบริบทนี้เนี่ยคือการเห็นว่าความเจ็บปวดความเสื่อมของร่างกายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของสังขารมันไม่ใช่ตัวเราหรือของเราที่เราต้องเข้าไปแบกรับเอาไว้ทั้งหมดพอฝึกมองแบบนี้ใจจะค่อยๆถอยห่างออกมาเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดูแม้กายจะเจ็บแต่ใจไม่จำเป็นต้องทุกข์ร้อนตามไปด้วยเหมือนแยกส่วนกันได้กายก็ทำหน้าที่ของกายไปตามเหตุปัจจัยของมันใจก็ทำหน้าที่รู้ไปนอกจากนี้อีกประเด็นที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นเหมือนกันคือผู้สูงอายุมักจะมีแนวโน้มที่จะคิดถึงเรื่องในอดีตบ่อยๆหรือไม่ก็กังวลเรื่องในอนาคตของลูกหลานหรือเรื่องที่ยังมาไม่ถึงการฝึกดึงใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะจึงสำคัญอย่างยิ่งเลยครับการอยู่กับลมหายใจอยู่กับความรู้สึกตัวที่ร่างกายในตอนนี้เหมือนเป็นบ้านที่ปลอดภัยที่สุดเป็นที่พักใจที่ดีที่สุดเพราะอดีตมันก็ผ่านไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้อนาคตก็ยังมาไม่ถึงมีแต่ปัจจุบันนี่แหละครับที่เราอยู่กับมันได้จริงๆมีมุมมองหนึ่งของท่านพุทธทาสเกี่ยวกับคำว่าผู้สูงอายุที่ดิฉันว่าให้กำลังใจแล้วก็ชวนให้ยกระดับความคิดมากๆเลยค่ะท่านบอกว่าการเป็นผู้สูงอายุเนี่ยไม่ควรจะหมายถึงแค่สูงด้วยปีที่เกิดหรืออายุไขเท่านั้นนะแต่ควรจะสูงด้วยความเข้าใจในชีวิตด้วยคือมีปัญญาเห็นสิ่งต่างๆเป็นเช่นนั้นเองไม่หวั่นไหวตื่นเต้นไปกับเรื่องทางโลกเหมือนเด็กๆสามารถยกระดับจิตใจจากที่เคยยินดีพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือวัตถุสิ่งของต่างๆเนี่ยมาสู่ความพอใจในความสงบภายในและความรู้แจ้งเห็นจริงถูกต้องเลยครับมุมมองนี้ชี้ให้เห็นว่าวัยปลายชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ช่วงเวลาของการรอคอยความเสื่อมถอยอย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นโอกาสทองเลยในการพัฒนาด้านในของเราให้สูงขึ้นตามความหมายนี้คือสูงด้วยปัญญาที่เท่าทันโลกและชีวิตสูงด้วยจิตใจที่สงบเย็นมั่นคงไม่ว้าวุ่นง่าย
ซึ่งพอใจเรามีคุณสมบัติแบบนี้แล้วเนี่ยเราไม่เพียงแต่จะมีความสุขด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับแต่เรายังสามารถเป็นร่มโพร่มไทรเป็นที่พึ่งทางใจแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีงามให้กับคนรุ่นหลังได้สืบต่อไปด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นลองสู่ภาพรวมสิ่งที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้นะคะหัวใจสำคัญก็คือการยอมรับความจริงพื้นฐานของชีวิตว่าทุกสิ่งมันไม่เที่ยงมีการเปลี่ยนแปลงเสมอการฝึกฝนที่จะปล่อยวางสิ่งต่างๆที่เราเคยยึดถือไว้ทั้งความสุขความทุกข์ความถูกความผิดความอยากความไม่อยากโดยอาศัยการมองเห็นตามความเป็นจริงว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเองและที่สำคัญก็คือวิธีการฝึกฝนที่ไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยแต่คือการกลับมารู้เนื้อรู้ตัวหรือฝึกสติแบบสบายๆในทุกๆกิจกรรมของชีวิตประจำวันของเรานี่เองครับและเป้าหมายของการฝึกฝนทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งไว้สูงส่งอะไรมากมายว่าเราจะต้องบรรลุธรรมขั้นไหนนะครับแต่คือการค่อยๆค้นพบแล้วก็สัมผัสกับความสงบเย็นที่มันมีอยู่แล้วข้างในใจเราเองนี่แหละความสุขที่มันมั่นคงเป็นอิสระไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายเราจะเป็นยังไงหรือโลกรอบข้างมันจะผันผวนแค่ไหนแต่ใจเรายังคงความเป็นปกติสุขอยู่ได้นี่แหละครับคือแก่นแท้ของความสุขที่ยั่งยืนที่เราสามารถสร้างเองได้ในบั้นปลายของชีวิตก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองนำไปคิดต่อหรือลองสังเกตใจตัวเองดูนะคะความสงบที่แท้จริงที่เราตามหาอาจไม่ได้อยู่ที่การพยายามหนีปัญหาหรือการไม่มีเรื่องอะไรมากระทบเลยแต่อาจอยู่ที่ใจของเรานี่แหละที่มันมั่นคงพอจะไม่สั่นไหวไปตามเรื่องราวเหล่านั้นแล้ววันนี้ใจของเราพร้อมแค่ไหนที่จะลองวางเรื่องหนักๆที่แบกไว้ลงแล้วหันมาอยู่กับปัจจุบันอย่างสบายๆดูบ้างคะหรืออีกมุมหนึ่งนะคะการที่เราค่อยๆฝึกมองเห็นว่าทุกอย่างเป็นเพียงเช่นนั้นเองตามเหตุปัจจัยของมันจะช่วยให้เรายิ้มรับกับทุกประสบการณ์ในชีวิตไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบได้อย่างเป็นสุขมากขึ้นได้อย่างไรบ้างลองนำแง่คิดและวิธีง่ายๆเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะคะอาจจะพบความสุขสงบในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ